าวเด่นเจาะประเด็นดังคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะไปดูสภาพอากาศกันสักนิดหนึ่งเพราะเมื่อช่วงเช้านะครับเนี่ยค่ะเมื่อช่วงเช้าก็ยังมีฝนตกลงมาในช่วงนี้ทำไมยังมีฝนอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยค่ะท่านเป็นอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้นะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณวันชัยคะสวัสดีครับท่านอธิบดีครับครับสวัสดีครับผมค่ะจากสภาพอากาศวันนี้ค่ะประเมินของวันนี้นะคะจากที่มีฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครในขณะนี้ค่ะท่านจะส่งผลอย่างนี้ไปอีกกี่วันคะครับสำหรับฝนตอนนี้เป็นฝนที่เกิดจากสภาพปกติทั่วไปนะครับก็ยังคงมีอยู่บ้างนะครับแต่ที่ต้องระวังคือตั้งแต่วันที่5วันที่6เนี่ยนะครับจะมีลักษณะของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับและจากฝนฟ้าคะนองมีฟ้าผ่ามีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับซึ่งคงต้องระวังในช่วงที่5วันที่6นะครับผมถ้าจะโฟกัสที่กรุงเทพเลยนะครับวันนี้นะครับวันนี้ช่วงเช้านี่ตกไปแล้วในบางพื้นที่เนี่ยช่วงสายๆช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นเนี่ยจะมีพื้นที่ไหนที่ตกมีฝนตกอีกไหมครับก็ยังมีอยู่ได้อยู่บ้างครับแต่ไม่มากเท่าไหร่ครับในช่วงนี้นะครับอาจจะมีพื้นที่เล็กแต่ที่ตะวันออกของเขตนครนะครับโซนตะวันออกนะครับบางเขตบางกะปิลาดพร้าวทางนั้นอาจจะมีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะครับต้องรอเดี๋ยวที่บอกคืนที่5หรือว่าคืนที่5แล้วก็เช้าที่6นะครับกรุงเทพนครคงมีฝนหนักในหลายๆพื้นที่ครับอย่างนี้แสดงว่าถ้าท่านทิบดีพูดอย่างนี้พรุ่งนี้คือวันที่5เนี่ยกรุงเทพมหานครต้องระวังเลยนะต้องจับตาเรื่องของฝนในช่วงเช้าเลยใช่ไหมครับวันที่5พรุ่งนี้คงเช้าคงไม่เท่าไหร่นะครับแต่ช่วงระวังคือช่วงเย็นวันที่5ไปจนถึงเช้าที่6นะครับเพราะวันที่5พรุ่งนี้น่าจะถึงอีสานก่อนนะครับส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครก็คงรอทุกกลางคืนนะครับก็คือแสดงว่าวันนี้ฝนอาจจะมีนิดหน่อยแล้วปริมาณฝนที่ตกก็ไม่หนักมากนักไม่หนักเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ต้องไปดูของพรุ่งนี้วันที่5ในช่วงค่ำๆเย็นๆใช่ไหมครับท่านดีครับเพราะค่ำเย็นเป็นต้นไปนะครับถึงเสาร์ที่6นะครับเพราะจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองคือจะมีฟ้าร้องมีฟ้าผ่ามีช่วงแรงเกิดขึ้นนะครับครับอยากจะเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ยังไงบ้างคะท่านครับก็คงระวังองค์ประชุมเขตนครนะครับคงทั้งประเทศนะครับที่ต้องระวังคือเรื่องของช่วงแรงก็คือป้ายโฆษณาเก่าๆหรือบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงก็ระวังด้วยนะครับแล้วทำปิวเป็นจัดงานต่างๆก็ต้องระวังที่แน่นนะครับเรื่องของฟ้าผ่าจุดฟ้าน้องก็อย่าอยู่การแก้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของบางพื้นที่อาจจะมีฝนหนักนะครับทางที่จอดรถในที่ลุ่มหรือพื้นที่เป็นที่ลุ่มก็ให้ระวังเรื่องฝนด้วยเพราะวันนี้ฝนอาจจะมากนิดนึงครับครับแล้วหลังจาก5-6ไปแล้วเนี่ยยังมีอีกไหมครับท่านทิบดีครับพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนนี่อาจจะมีได้อีกประมาณสงกรานต์นะครับช่วงสงกรานต์พอดีเหรอครับเนี่ยครับ13-14แล้วคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นลงมาปะทะอีกครั้งหนึ่งนะครับหนักหนาไหมครับท่านทิบดีครับในช่วงนั้นก็คงจะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองคือมีลมช่วงแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ฝนช่วงนั้นอาจจะไม่หนักเท่าช่วง2 วันข้างหน้านี้นะครับแล้วช่วง5-6เนี่ยความหนักหนาความรุนแรงของสภาพอากาศการฝนอย่างเงี้ยถือว่าเยอะไหมครับท่านทิบดีครับถือว่าแรงครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอากาศในประเทศไทยค่อนข้างจะร้อนนะครับอากาศเย็นร้อนท่าก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองแต่แล้วก็มีลมจากทางพม่าเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นฝนก็จะเยอะขึ้นนะครับจากเดิมที่ปกติฝนฟ้าคะนองนี่ฝนไม่เยอะแต่ครั้งนี้จะมีฝนเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยที่ราบเชิงเขาโซนที่อยู่ในที่ลุ่มเนี่ยให้ระวังนิดนึงในช่วงลักษณะน้ำป่านะครับมาเร็วไปเร็วพวกนี้นะครับน้ำป่าอย่างนี้ถ้าจะโฟกัส5 กับ 6เนี่ยครับจุดไหนประเทศไหนจุดไหนของภาคไหนของในประเทศไทยที่ต้องระวังเป็นที่สุดเหรอครับเนี่ยวันที่5ก็คืออีสานเกือบทั้งหมดนะครับอีสานทั้งหมดที่ตะวันออกตั้งแต่เลยลงมาจนถึงอุบลราชธานีนะครับภาคตะวันออกแบบชลบุรีตราดจันทบุรีระยองเชียงรายนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็วันที่6นี่ก็จะอีสานก็จะเริ่มซาลงนิดนึงก็จะมีอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือภาคกลางนะครับที่ต้องระวังนะครับวันที่7ก็จะอยู่ที่ตอนตกของภาคเหนือแล้วนะครับแต่วันที่7 8 9นี่ให้ระวังภาคใต้เพราะจะมีลมตะวันออกเข้ามาฝนจะตกหนักในภาคใต้นะครับคือภาคใต้ปกติฝนก็ตกหนักอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับช่วงนี้แล้วยิ่งจะมาตกด้วยค
คือช่วงนี้ภาคใต้ฝนหายไปนะครับ อ๋อ แต่ใน ครับ ช่วงวันที่7 8 9นี่ฝนจะเพิ่มเข้ามาครับ อืมแล้วอ โดย ย่าง เฉพาะ นี้ พื้นที่ตั้งแต่ ครั ส บ งขลา ผม ขึ้นมานะครับ อืมฝนตกหนักอย่างนี้มีพวกลูกเห็บตกอะไรด้วยไหมครับ ผมต้องกังวลด้วยตรงนี้ด้วยไหมครับ สำหรับภาคใต้ลูกเห็บจะไม่มีนะค ไม่ รับ พวก มี ทาง ก็น้อยมากจะมีก็ตอนบนๆแถวๆเพชรบุรีแต่ถ้าภาคกลาง ครับ ภาคตะวันออกในช่วงวันที่5วันที่6นี่ให้ระวังลูกเห็บด้วยครับ อ๋อมีลูกเห็บด้วยค่ะ ครับ ค่ะนี่ก็ ครับ เป็นสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ ครับ ก็ให้ระวังก็คือในช่วงคืนวันที่5นะคะสำหรับกรุงเทพมหานครถึงเช้าวันที่6คาดว่าจะมีฝนนะคะตกลงมาอีกระลอกหนึ่งแล้วก็ ครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงสงกรานต์นะคะท่าน ครับ ค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะ ใช่ ก็ ค ต้ รั อบ ง ผม ขอบคุณนะคะท่านอธิบดีวันชัยศักดิ์อุดมชัยค่ะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการของเราค่ะค่ะ ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ ท่น ขอบคุณมากครับ สวัสดี ท่านอธิบดี ค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ค่ะนะคะนี่ก็คือสภาพอากาศ คุณพี่ ในช่วง ฟัง นี้นะคะ เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง